ตอนที่สองลิงเจ้าอ้าวลิงไม่ลี่ชางโซ่ปลุกสิทธิ์น้องเจ้าหน่อยสิหลับลึกมาก ท่านกล่อมนางหลับเองนี่ก็ต้องรับผิดชอบสิ เจ้าสิทธิ์อกตัญญู ใครเรียกค่ะท่านอาจารย์จะฝึกต่อสู้จริงแล้วเหรอ ฝึกต่อสู้จริงพร้อมตายละโธ่กินข้าวก็ต้องกินทีละคำ กินข้าวแล้วเหรอ ข้าวบ้าอะไรล่ะอ่านตำราก็ต้องอ่านทีละเล่ม แล้วนี่เจ้าจดอะไรของเจ้าไว้เยอะแยะเนี่ยเจ้าข้าจดสิ่งนี้ไปทำไมกันน่ะ เขียนสิ่งที่อยู่ในใจออกมา เฮ้ยในฐานะสายสำนักเล็กๆของสำนักไท่ชิง พวกเราไม่ควรศึกษาประวัติศาสตร์เหล่านี้เหรอ เจ้าค่ะอะไรอีก สิทธิ์ในสำนักแบ่งเป็นหลอมปราณแปลงเทพคืนสู่ความว่างกลับคืนสู่มรรคทั้ง4ระดับนี้ยังแบ่งเป็น9ขั้นด้วยกัน การเลื่อนขึ้นแต่ละขั้นล้วนยากเย็นแสนเข็ญ ยากเย็นแสน พ เข็ ร ญ สวรรค์เจตจำนงวาสนาขาดสิ่งใดไม่ได้เด็ดขาด อ๋อเฮ้ท่านอาจารย์หลังจากกลับคืนสู่มรรคแล้วเล่า เมื่อกลับคืนสู่มรรคจนสมบูรณ์ก็ต้องผ่านเคราะห์สวรรค์ก่อน รอดจากเคราะห์มาได้จึงจะเป็นเซียน จากนั้นยังแบ่งเป็นเซียนปฐมภูมิเซียนแท้เซียนสวรรค์เซียนทองคำลองมองทั่วสำนักตู้เซียนดูสิผู้ที่บรรลุถึงระดับนี้ มีอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะอย่ารีบร้อนอดทนอีกนิดแล้วชีวิตจะมีหวังนะเข้าใจไหม เจ้าค่ะ รอจนกว่าว่าเมื่อใดที่เจ้าจะจุดยันระดับกลางแผ่นนี้ให้ลุกไหม้ได้ อ๋อ จึงจะนับว่าเข้าสู่ขั้นพื้นฐานที่แท้จริง อ๋อ เขายังชั่ว เฮ้ยไม่แล้วยังไม่ทันเรียนเลย เฮ้ยไม่ใช่ข้ายังไม่ได้ยินเจ้าไร้คาถาเลย แล้วนี่มันลุกขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย แค่รู้สึกว่ายันแผ่นนี้กำลังเรียกข้าจากนั้นเพียงชั่วพริบตาก็มีกระแสอุ่นสายหนึ่งไหลผ่านปลายนิ้วของข้า โอ้โห อัจฉริยะโอ้โห สิทธิ์ใครวะเนี่ย ยอดเขายกงามของข้าได้อัจฉริยะแล้วเหลือเชื่อจริงๆ ท่านอาจารย์ทั้งหลาย ยอดเขายกงามข้าได้อัจฉริยะแล้ว อัจฉริยะว้าฮ่าฮ่าอัจฉริยะจุดทูปเร็ว ท่านอาจารย์พอใจง่ายเกินไปแล้วฉะนั้นข้าก็นับว่าเป็นศิษย์ในสำนักอย่างแท้จริงแล้วล่ะ สำนักตู้เสียจุดทดสอบพลังงานประลองฝึกฝนแปลงเทพล้อมปราณคืนสู่ความว่างกลับคืนสู่มรรค ทั้ง3คนนี้หลอมปราณขั้น 7 แปลงเทพขั้น 3 คืนสู่ความว่างขั้น 2 ขอเชิญผู้อาวุโสทุกท่านพิจารณา การแบ่งกลุ่มฝึกฝนไปจุ้ยหลูโจวปาพิษหมอกมรณะ ตามระดับพลังของแต่ละคน ผู้อาวุโสจะเป็นผู้กำหนดสถานที่ฝึกฝน หนาน ได้ ซาน แก่ ผู้โจวเกาะจิงเว่ยซี่นิ้วเหอโจวสุสานหมื่น สุ ศพ สานหมื่นศพแห่งแดนตะวันตกถ้ำอัคคีเมฆแห่งแดนเหนือ เกาะจิงเว่ยแห่งแดนใต้ ยอดเยี่ยมมาก พัฒนาขึ้นมากกว่าครั้งก่อนมาก อาจารย์อาภูมิใจในตัวพวกเจ้ายิ่งนักมาชนแก้วอ้าวไปเป็นเด็กเป็นเล็ก ยังไงอ่ะตื่นเต้นอ่ะพี่เหรอของเจ้า ใครโจมตีเอ้าเฮ้ยสิทธิ์พี่ในที่สุดท่านก็มา เป็นยังไงบ้าง ของดีทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยดี เกาะจริงเว้ยก็ดีนี่ แล้วยังไม่ดีอีกเหรอ แต่ไม่ได้ไปป่าพิษหมอกมรณะที่สิทธิ์พี่อยากไป อ๋อนี่ป่าพิษหมอกมรณะอันตรายเจ้าไปกับสิทธิ์พี่ไม่ได้ เอ๊ะแต่สิทธิ์พี่ครั้งนี้ใช้สมบัติวิญญาณแต่กำเนิดตรวจระดับพลัง แล้วให้ผู้อาวุโสจัดสรรตามผลฉะนั้นท่านจะรับประกันได้ยังไงว่าท่านจะได้ไปจุ้ยหลูโจ เรื่องนั้นน่ะข้ามีแผนของข้าเองวิวโจเจ้าดู ไม่ นั่น เคย สิ เห็นมาก่อนเลยสวยมากสิจากยอดเขาใดขาวด้วย แล้วข้าก็แพ้ความขาวมาก สง่างามเหลือเกิน เดี๋ยวว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลย ไม่นางมีไอจีไหม ว่างๆขอหน่อยนะ ว้าว สาวงามไม่ สิทธิ์น้อง เพิ่งเข้าสำนักมาใหม่เหรอ
เจ้าคงไม่ได้จะมาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ลุงเจงจิงซานหรอกนะท่านเป็นเจ้าสำนักยอดเขาทะลุฟ้า และเป็นหัวหน้าหอวินัย ได้ยินว่าท่านอารมณ์ร้อนดั่งเพลิงทั้งยังถือดีไม่เห็นผู้ใดในสายตานี่ใต้สำนักของท่านมีโยฉินเสวียนหยาได้รับการขนานนามว่าเป็นต้นกล้าเซียนอันดับหนึ่งของสำนักนี่แม้ข้าจะยังไม่เคยพบด้วยตาตัวเอง แต่คิดว่าคงได้รับถ่ายทอดมาจากอาจารย์ เห็นที่คงเป็นคนน่าดูไม่ต่างกัน สิทธิพี่ท่านนี้รอบรู้จริง นี่ เรียกว่าสิทธิพี่ก็ดูห่างเหินเกินไป หวังฉีสิทธิยอดเขา ข้า วิ นาม ญญาณ ว่าบา น้ ง อย ฉีแห่งยอดเขาวิญญาณน้อย แล้วเจ้าๆ ยอดเขาทะลุฟ้า โยชินเสวียนห โย ยา ชินเสวียนหยา คารวะสิทธิ สิทธิยอดเขาทะลุฟ้า องค์หญิงหกแห่งราชวงศ์ตงหลินอย่าใครมาโชว์ฟอร์มรู้จัก อย่าสิทธิพี่หยวนชิง ไม่ได้พบกันนาน อ๋อไม่ได้พบกันนาน ยอดเขาทะลุฟ้า โยชินเสวียนหยายอดเขาเซนพิรุณหยวนชิงขึ้นมา หลิงวันนี้ข้าจะรับเจ้าเข้าสำนักข้าในฐานะอาจารย์ใหม่ป้ายแดง ตั้งใจบำเพ็ญเพียรให้ดี ห้ามเกียจคร้านจงพยายามบรรลุเป็นเซียนโดยเร็วนะ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ แล้วท่านบรรลุเป็นเซียนหรือยัง จะยอกย้อน ไม่เป็นไรข้าเข้าใจทุกความเปลี่ยนแปลงย่อมมีแรงเสียดทาน สมัยที่ข้าบำเพ็ญเมื่อก่อน เกิดข้อผิดพลาดขึ้นเล็กน้อย อ๋อ ตามข้ามาดีกว่า เจ้าค่ะ ตำหนักฉีหลิ เดี๋ยว ง ข้าจะจัดการเรื่องเข้าสำนักให้เจ้า แม้สายสำนักของเราเมื่อรวมเจ้าแล้ว จะมีเพียงอาจารย์กับศิษย์3 คน แต่ขั้นตอนที่ควรมี ก็ยังต้องทำอยู่ นี่ท่านอาจารย์ ได้ยินท่านพูดถึงสิทธิพี่อยู่บ่อยๆ แล้วเขาเป็นคนเช่นไรอะ เจ้าทำงานเบ็ดเตล็ดอยู่สำนักนอกของยอดเขาเซียนพิรุณมาครึ่งปี ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเขาไหม ข้าเคยได้ยินชื่อเขา เหมือนในสำนักตู้เซียน จะไม่มีคนผู้นี้อยู่เลยนะ น่าจะใช่มั้ง นั่นแหละถูกต้อง ฮะ เจ้าลูกศิษย์ตัวแสบของข้าคนนี้นะ มันชอบปิดบังอำพรางตัวเองนัก โลกบรรพการผู้แข็งแกร่งย่อมเป็นใหญ่ ต้นกล้าชั้นดีของสำนักใด ไม่ใช่ล้วนโดดเด่นขึ้นมา สร้างชื่อเสียงเรื่องลือเปล่งประกายเจิดจ้า แต่ก็มีแต่เขานี่แหละ ยิ่งฝึกยิ่งสิงเกินสเตอรูดแล้วก็สลิงแตก ท่านอาจารย์ นี่ ท่านอาจารย์ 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 ยังอยู่ไหมอะฮะ นี่ฮะท่านอาจารย์ มีหน้าแล้วท่านถึงยังไม่เป็นเซียนอะเป็นลมง่ายเกิน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ฮะท่านอาจารย์ เหตุใดข้าก็เริ่มเวียนหัวด้วยเนี่ยฮะ หลี่ฉานโซ่สิทธิยอดเขาหยกงาม อ๋อเทพบุตร ห้องโถงชั้นในยอดเขาหยกงามเดิมมีเพียงข้ากับอาจาร โช ย์ คดี ต้องชนะ ทันทีที่มีคนนอกบุกรุกเข้ามา จะกระตุ้นกับดักที่ข้าวางไว้โดยอัตโนมัติ ขอข้าตรวจสอบเสียหน่อย อารมณ์วิญญาณอายตนะและกิเลสทั้ง 6 ค้น ดวงวิญญาณสะอาด ไม่ถูกยึดร่างไม่มีมารในใจและไม่ถูกพิษกู นี่ท่านจะทำอะไรอะ กระดิ่งนั่นมาจากไหน อ๋อ นี่เป็นของที่ท่านแม่ทิ้งไว้ให้ข้า ของดูต่างหน้า เออ อ๋อ ขออภัย ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่ง 1. คำถามพื้นฐา ขอน ถามหน่อย ว่า ในลำดับวงตระกูล 18 ชั่วคนของเจ้า มีคนชั่วช้าสามานหรือไม่ ท่านเป็นใครเนี่ย ดูท่าคงไม่มี ฮะ เจ้าเคยกล่าววาจาที่ไม่ให้เกียรติมนุษย์ในที่สาธารณะหรือไม่ ท่านอาจารย์ของข้าอยู่ที่ไหน แล้วอาจารย์เจ้าเป็นใครล่ะ ท่านอาจารย์ของข้า ปล่อยนางเดี๋ยวนี้ ท่านอาจารย์ฟื้นแล้วเหรอท่านอาจารย์ ปล่อยนางเลยนะ ท่านอาจารย์เล็งผิด โอ้โหที่ไร ทางนี้ ตาเขทุกที เขาอยู่โน่น มันใช่ไหมผู้ใดจะวางกับดักไว้ในรังของตนเองมากมายชนิดป้องกันโจรได้ยังไง ไม่เลวเลยนะตอนเนี้ยก้าวหน้าแล้วนี่ แม้แต่ยาเซียนอ่อนแรงก็ยังเอาท่านไม่ลง ครับเนี่ย ดูถูก ท่าน แข่ง อาจารย์ ข้าเกินไปแล้ว ยาสลบที่ข้ากินมา ยังมากกว่ายาเมตตาหวนตาที่เจ้ากินอีก ท่านอาจารย์มีอะไรน่าภูมิใจ คนสำนักยอดเขาหยกงามฆ่าได้แต่ยามไม่ได้
คนของสำนักเหรอ ตัวเจ้าเองไม่เอาไหน จะไม่ยอมให้ข้ารับสิทธิ์เพิ่มอีกสักคนหรือยังไง อ้าวนี่ท่านอาจารย์เห็นได้ถึงคุก ข้า เข่า เอง แล้ว ก็ไม่อยากคุกเข่าแต่เวียนหัวคล้ายจะเป็นลมว่าแล้ว ท่านอาจารย์อ่อนแอจังสิพี่เฮ้เอาไงดีพูดจากใจอ๋อเฮ้ยข้าไม่มีพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กเร่ร่อนพเนจรไปทั่วเมื่อครึ่งปีก่อนยอดเขาเซียนพิรุณรับข้าเข้าสำนักนอกในฐานะศิษย์ฝึกหัดเขาบอกว่าเป็นศิษย์ฝึกหัดแต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงคนรับใช้ข้าถูกกลั่นแกล้งสารพัดสุดท้ายก็ทนรับไม่ไหวรีบหนีลงจากเขาโชคดีได้พบท่านอาจารย์ผ่านมาพอดีจริงใจพอไหม ดูทำท่านอาจารย์เหรอไม่สิทธิ์ที่ดี ยอดเขาเสียนพิรุณทำตัวกลางจนเคยชินฮะยกงามเช่นนี้ พวกเขายังใจร้ายทำได้ลงคอ ไม่ใช่นี่เจ้าดูนี่ดูสิดูฮะพวกเขาทำร้ายเด็กคนนี้เป็นไงฮะดูสิเรื่องเช่นนี้หากยอดเขายกงามไม่ยุ่ง และผู้ใดจะยุ่ง สงสารไหมล่ะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ฮะ โปรดฟังคำถาม ฟังคำถาม หากเจ้ามีพลังระดับแปลงเทพขั้น 9 วันหนึ่งพบผู้บำเพ็ญระดับแปลงเทพขั้น 6 ลวนลามสิทธิ์น้องระดับหลอมปราณจะทำเช่นใด ไม่ใช่ค่ะเขาฮะ ก็พุ่งเข้าไปฆ่ามัน ขอใช้ศาสตราวุธโจมตีระยะไกล ขอแท้ทำไมไม่เห็นสิ่งใด เจ้าเลือกข้อใดล่ะ เดี๋ยวก่อน 3 2 1 ข้าจะพ้องเข้าไปฆ่ามัน อ๋อ ตอบถูกใจไหม อืม ถูกหรือเปล่าใช่ไหม อืมเชิญไปได้ไม่ส่งนะ สิทธิพี่ นี่ ตอบผิด เจ้าสิทธิ์อกตัญญูทำอะไรเนี่ย ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่นางควรมา จะพูดจาไหลเหลวอะไร เฮ้ยเชิญนั่ง ประลองใหญ่ครั้งก่อนยอดเขาเซียนพิรุณได้อันดับเท่าไหร่ ยอดเขาทั้ง 800 3อันดับแรกไม่เคยเปลี่ยน ยอดเขากว่าทุก ยอดเขาทะลุฟ้ายอดเขาเสียนพิรุณ แล้วยอดเขาหยกงามเล่า การประลองใหญ่ของสำนักได้อันดับที่ 800 ติดต่อกัน ชิในฐานะศิษย์เอกของยอดเขาหยกงาม การประลองใหญ่ของสำนักได้อันดับที่ 800 ติดต่อกัน เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีกหรือนี่ เสาแห่งความอัปยศต้นนี้ท่านอาจารย์ก็มีส่วนครึ่งหนึ่งเหมือนกัน อีกอย่างในบรรดาเจ้าแห่งยอดเขาทั้ง 800 ยอดเขา มีเพียงท่านอาจารย์ผู้เดียวที่ยังไม่เป็นเซียนใช่หรือไม่ คำพูดมากมายความหมายอะไรวะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับหลิงด้วยเล่า กำลังต่างกันถึงเพียงนี้ พวกเรายังจะไปแย่งคนของเขาอีก นั่นไม่เท่ากับหาเรื่องใส่ตัวอย่างนั้นน่ะเหรอ หาเรื่องใส่ตัวเขาว่าเจ้าแค่โลภชีวิตกลัวตาย นิสัยท่านไม่เคยเปลี่ยน เจ้าต่างหากที่พูดไป อ้า เรื่อ ปาย กก็พูดทรงเดช พูดจาเหลวไหล สำนักช่างอับโชค เจ้า สิทธิพี่ เฮ้ย ขอเวลานอกนะ สิทธิพี่ขอโอกาสข้าอีกสักครั้งข้าต้องทำได้แน่ หลิงเอาจริงดิ ฟังคำถาม เจ้าระดับแปลงเทพขั้น 9 สิทธิ์ชายระดับแปลงเทพขั้น 6 สิทธิ์หญิงระดับหลอมปราณถูกลวนลาม เจ้าจะทำเช่นใด ใช้ศาสตราวุธคว้างใส่มันระยะไกล สิทธิพี่อีกแล้ว ผิดอีกแล้ว โอ้ยขาของข้าสิทธิพี่เดี๋ยวเดี่ยงเลยท่านอาจารย์ คือว่าตอนนี้สิทธิพี่จะยอมให้ข้าเข้าไปหรือยัง ยังไม่ได้ ทำไมยังอะ แต่ไม่ต้องกังวลไป ข้าคือเจ้าแห่งยอดเขาหยกงาม ที่นี่ข้าเป็นผู้ตัดสิน ถ้าหากไม่ได้จริงๆ ข้าจะเฝ้าอยู่ตรงนี้เอง เจ้าสิทธิ์อกตัญญูนะต้องยอมนะ เชื่อข้านะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์ แต่ว่าไม่จำเป็นแล้ว ในเมื่อสิทธิพี่ไม่ต้อนรับข้าก็จะไม่ฝืนอยู่ต่อ ท่านอาจารย์ โปรดรักษาตัวด้วย ข้าไป หลิง แล้ว หลิงแบบเอวหัก ข้าเป็นเจ้าแห่งยอดเขาหยกงาม ข้าเป็นผู้ตัดสินเจ้าแค่เดินยังเสียศูนย์เลยน่าสงสาร เจ้าไม่มีความเห็นใจเลยเหรอฮะตอนที่ข้าเก็บเจ้ามา เจ้าก็ไม่ได้ดูดีไปกว่านางเท่าไหร่หรอก ใช่เพราะตอนนั้นท่านอาจารย์เก็บข้ามา ถึงกับเหนื่อยล้าหมดแรง ไม่มีสมาธิบำเพ็ญเพียรเลย เจ้าเลิกประชดประชันได้แล้วฮะ
ตอนนั้นรากฐานมรรคของข้าถูกทำลาย ความก้าวหน้าเดิมที่ก็ช้าอยู่แล้ว หากไม่ได้ยาเสียนที่เจ้าหลอมให้คอยประคอง ระดับพลังในตอนนี้ข้าก็คงรักษาไว้ไม่ได้ เฮ้ย อาจารย์ที่ไร้ประโยชน์เช่นข้าใต้ล่ามีไม่กี่คน แต่เด็กเช่นเจ้ากับหลิงเมื่ออาจารย์พบแล้วจะไม่ดูแลได้ยังไงกัน การบำเพ็ญเซียนน่ะอยู่ไม่ไหวแต่ก็ต้องอยู่ อยู่เพื่อความเป็นคนไง อ้าวนี่ไม่ใช่สิทธิสำนักนอกของยอดเขาเซียนพิรุณหลันหลิงเหรอ ยอดเสียนเขาพิรุณมาชิงตัวคน ถ้าเจ้าไม่ยุ่งอย่าข้ายุ่งเอง เฮ้ยพฤติกรรมน่าทำแผลมากเจ้าปล่อยข้าเจ้าสิทธิ์แรงน้ำใจ อย่าเพิ่งรีบร้อนท่านอาจารย์ รอดูฝีมือข้าก่อ แล้ น วจะดูยังไงหันหลังอยู่เงี้ย สิสำนักนอกอะไรกัน ก็เป็นแค่คนรับใช้ที่เพิ่งเข้าสำนักมาได้ครึ่งปีก็ยังไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ยังดาวล่วงเกินสิทธิ์พี่ ถึงกับทำสิทธิ์พี่ศีรษะแตกรนหาที่ตาย เป็นอย่างไร คิดจะหนีเหรอ คิดจะย้ายไปอยู่สำนักยอดเขาหยกงาม หย เหร ว อน เหิงศิษย์ยอดเขาเซียน แต่ พิ ยอ รุ ด ณ เขาหยกงามก็ไม่มีทางรับเจ้าหรอก หยวนห เพ ลาง ราะว่าเจ้า ศิ นี่ ษ มัน ย์ยอดเขาเซี ข ยนพิ ยะ รุณ หยวนมานนางช่วยเจ้าไว้จนตีหัวข้า ห แต ยวน ก หมานศิษย์ยอดเขา เจ้าอยา เซีย ก น แส พิ ดง รุณ บทวีรบุรุษช่วยสาวงามบ้างหรือไม่ ไม่กล้า สิทธิพี่ข้าจะไปดูต้นทาง จุดตีข้า1 ทีข้าตีเจ้า10 ที สมเหตุสมผลดีใช่หรือไม่หืม ปล่อยข้าจะออกไปบวกกับมัน ยังไม่ถึงเวลาบวกอย่ารีบร้อนรออีกหน่อย เฮ้ยต้องรออะไรด้วย รอให้มั่นใจ9 ส่วน ตอนนี้กี่ส่วนแล้ว 8 ตอนนี้9 ส่วน 7 กระมัง 9 ส่วน 7 แล้วเจ้ารออะไรอีกเล่า ยังไม่ถึง9 ส่วน 8 ต่างจะไปตายตรงไหน ไป เจ้าทำอะไรเนี่ยฮึบฮับปล่อยข้านะ ให้ข้าไปดูหน่อย เอ้ยจุดตีข้าทำไม ก็ไม่ได้ทำนะโอ้ยนี่ผู้ใดจะเป็นคนตีข้าใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะไม่ใช่ เฮ้ย ข้า เจ้า รู้ ไม่ คนตีข้าใช่หรือไม่ เฮ้ยมึงจะตีข้าอีกทำไม นี่เจ้าผลักข้าทำไมเนี่ย เห็นว่าจะตีข้า เห็นเลยหาเรื่องเหรอ ข้าทำไมข้าทำไมข้าทำไม หยุดหยุด ดูสิหัวโนเลย วันนี้พวกเรามาสั่งสอนหลันหลิงเห็นได้ถึงตีผู้เดียวกันเอง จะเป็นคนลงมือก่อนไม่ใช่เหรอ พอ ไม่ใช่ หลันหลิงวันนี้เจ้าหนีไม่พ้นแน่ ผู้ใดบอกว่านางหนีไม่พ้น ท่านอาจารย์ ไม่ต้องรีบร้อน ตอนนี้เจ้า ยังไม่ได้เข้าสำนักยอดเขาหยกงาม ข้ามีนามว่าฉีหยวน คือเจ้าแห่งยอดเขาหยกงาม เป็นศิษย์ร่วมสำนักกับควายซื้อ แห่งยอดเขาเสียนพิรุณข้าขอเข้าสำนักก่อน หากเรียงตามอาวุโส พวกเจ้าควรเรียกข้าว่าท่านอาจารย์อาท่านอาจารย์ลุง หรือว่าท่านอาจารย์ปู่ อาจารย์ลุงอะไรกัน ก็แค่ตะแกะที่หลักฐานมักเสียหาย แล้วยังไม่ผ่านเพราะ นี่ ใช่หรือไม่ ใช่ ถ้าหากว่าพวกเจ้า ยังไม่หยุดที่จะรังแกเด็กสาวผู้นี้ข้าจะไม่ยืนดูเฉยๆแล้วนะรู้ไหม แล้วท่านคิดจะทำเช่นไรเอ้ย ยอดเขาเซียนพิรุณจัดการคนในสำนักเกี่ยวอะไรกับยอดเขาหยกงามของท่าน นั่นสิ เจ็บแต่เก็บอาการข้าเคยได้ยินกฎของยอดเขาเสียนพิรุณมาบ้าง หากจะไม่ผิดพวกเจ้ามีกฎห้ามออกนอกที่พักยามค่ำคืนใช่หรือไม่ กระจอกแล้วบอกเจ๋งมาเหลือโคตรกลัวเลย สิ อะ ที่มัวแต่ลงมือจนลืมดูเวลา เสร็จยอดเขาเสียนพิรุณหากตะวันตกดินแล้วยังไม่กลับแล้วก็เฮ้ยจะต้องถูกเคี่ยนกี่ทีนะสั่นไปหมดแล้ว สิพี่ พวกเรารีบกลับกันเถอะ ช้ากว่านี้จะไม่ทันแล้ว ไป หลันหลิงวันนี้ถ้าข้าไม่จัดการเจ้า ไม่ใช่ ข้า จับ ไม่ ให้ ไปแล้ว เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ยินเหรอ ลองฟังให้ดีอีกครั้งกระเรียนเซียนลาดตระเวนของเจ้าสำนัก มีด้วยหรืออุ้ยเจ้าสำนักพำนักอยู่ที่ยอดเขากวาดทุกกระเรียนเซียนลาดตระเวนตรวจตายอดเขาทั้ง800แห่งวันนี้มาตรวจถึงยอดเขาหยกงามแล้วต่อบิ้วต่อ ยังไม่เรียกคารวะอีก โอ้ของจริงของแท้ บังเอิญจริง
กระเรียนเซียนลาดตระเวนตัวนี้ ก็เป็นสหายเก่าของข้านะรู้ไหมมันบอกว่า ถ้าหากพวกเจ้ายังประพฤติตัวเหลวไหลแบบนี้อีกจิ๊กๆมันจะเจ็กตาพวกเจ้าจนถลนออกมา จิกให้ตาแตกไปเลย ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดี สงสัยต้องไปแก้กรรมสิบพี่ ไม่ต้องแก้กรรมไปแก้พฤติกรรมก่อน สิบพี่ ใหญ่มาแล้ว ข้าโดนรังแก สิบพี่ ด้วย หยวนชิงศิษย์เอกยอดเขาเซียนพิรุณ สิพี่ใหญ่ ใกล้จะค่ำแล้วเหตุใดพวกเจ้ายังไม่กลับยอดเขาเซียนพิรุณ ล้วนเป็นเพราะพวกเขา ข้าเข้าใจแล้ว พวกเจ้าก็มีเหตุผลของตนเองจึงพอให้อภัยได้ กลับไปแล้วหากท่านอาจารย์ลงโทษข้าจะช่วยพูดแทนพวกเจ้า ขอบพระคุณสิทธิพี่ แต่ขอกระซิบนิดหนึ่ง ตัวการซ่อนอยู่ข้างหลังนะสิทธิพี่ ศิษย์ยอดเขาเซียนพิรุณหยวนชิง ขอคารวะท่านอาจารย์ลุงฉีหยวน สิทธิ์หลานหยวนชิง ไม่ต้องมาพิธี ไม่ต้องมาพิธี ท่านอาจารย์ลุงหลานหลิงเป็นศิษย์ที่กำลังรับโทษของยอดเขาพวกเราตามกฎของสำนักห้ามย้ายไปสังกัดสำนักอื่น ขอท่านอาจารย์ลุงคืนหลานหลิงให้ด้วย สิทธิ์หลานหยวนชิง การบำเพ็ญเซียนนั้นบำเพ็ญคน ต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจกัน หลานหลิงยังไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการท่านนางจะไปที่ไหนแล้วเป็นไรไป ท่านอาจารย์ลุงศิษย์ขออภัยที่ต้องพูดตรงๆ เมื่อครู่ท่านอาจารย์ลุงปลอมกระเรียนเซียลาดตระเวนของเจ้าสำนักนับเป็นการล่วงเกินแล้ว หากศิษย์นำเรื่องนี้ไปรายงานเจ้าสำนัก เกรงว่าจะไม่เป็นผลดีกับท่านอาจารย์ลุง นี่เจ้าไม่มีอะไรทำหรือไง ถึงได้เอาสำนักมาขู่ข้า ถ้าเขามาแล้วไงขวายซื้อเป็นสิทธิ์น้องของข้าเองเขา มาแล้ว ข้า ผู้กวาดทุกข์คือสุรา ใต้สำนักของท่านหวังชิงมีศิษย์ทั้งหมด 9 คน ทุกคนใช้คำว่าจิวเป็นชื่อรุ่น ผู้นี้แม้อายุยังน้อย แต่ลำดับอาวุโสสูง คือศิษย์ปิดสำนักลำดับที่ 9 ของยอดเขากวาดทุกข์ยอดฝีมือแห่งกระบี่พูดแห่งสุรา ก็คืออาจิวจิวนี่เอ จิว ง จิวศิษย์ปิดสำนักลำดับที่ 9 แห่งยอดเขากวาด อาจารย์อาจิวจิวชื่นชอบสุรา สุราไข่มุกของยอดเขาหยกงามหอมเป็นเลิศนางต้องมาแน่ สุดาไปเป้าหมายยอดเขาหยกงาม ตอนนี้มั่นใจ9/8แล้ว ชื่นใจ ใช่กลิ่นนี้จริง ๆ ด้วยเล่ามาสิ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน คือ อาจารย์อาข้าเหลาเอง ก็พวกเขานี่แหละ พวกเขา ยังตามมารังแกข้าอีก ท่านอาจารย์อา สิทธิ์ ข้า น้องจิวข้าเป็นพยานได้ก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้มันวุ่นวายซับซ้อนซ่อนเงื่อนเราสามารถสามคืนก็ไม่จบแต่จะขอสรุปแบบง่ายๆดูนี่สิดูโดนตีจนเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม โอ้สวรรค์ นี่ แต่นั้นก็ติดศีรษะของพี่ข้านะ ทั้งพยานและหลักฐานอยู่ครบหยวนชิงจะพูดสิ่งใดอีกหรือไม่ พูดไหม ท่านอาจารย์อาศิษย์โง่เขลาเชื่อเพียงคำพูดฝ่ายเดียวทำให้ศิษย์น้องหลิงต้องเดือดร้อนศิษย์รู้ว่าตนผิดแล้วศิษย์น้องหลิงก่อนหน้านี้ล้วนเป็นความผิดข้าที่ทำให้เจ้าต้องได้รับความไม่เป็นธรรมเมื่อแยกแยะถูกผิดได้แล้ว หากเจ้ายังยินดีกับยอดเขาเซนพิรุณกับข้าจะอธิบายความจริงต่อหน้าท่านอาจารย์ให้เอง พวกท่านไล่ข้าไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นตอนนี้ข้าก็จะไป ข้ารอคำพูดนี้อยู่พอดี เสี่ยวหลิงยังไม่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์อย่างเป็นทางการ นางจะไปที่ใดก็เป็นเสรีของนาง หยวนชิงเจ้าคิดยังไงบ้าง นางมาหนุนหลังยอดเขาหยกงาม เช่นนั้นก็ทำตามที่ท่านอาจารย์อาว่า ขอรับ พวกเจ้า รังแกศิษย์ร่วมสำนักก่อเรื่องนอกสำนัก ถ้ายังไม่กลับสำนักยามค่ำคืน พวกเจ้าทำชื่อเสียงของยอดเขาเซียนพิรุณเสียหายหมดแล้ว รีบใส่หัวกลับไปรับโทษซะ ขอรับสิทธิ์ขอรับสิทธิ์พี่ หยุด จะไปง่ายๆแค่นี้เหรอ ศิษย์จัดการไม่เหมาะสมตรงไหน ขอท่านอาจารย์อาชี้นะ เจ้าทำสุราดีไหนี้แตกไม่คิดจะชดใช้หรือไง นี่ ไม่คิดเหรอ ทีนี้ทำไงดีล่ะ ศิษย์ยินดีรับโทษ 10 ไห อ๋อ ชดใช้เดี๋ยวนี้ สิบเลย จริงเหรอ นี่มัน มาไม่เสียเที่ยวจริง ๆ ขอบใจนะ กลับละสดทั้งคืน
ฮะท่านอาจารย์ตอนนี้ข้าปลอดภัยจริง ๆ แล้วเหร ป อ ลอดภัยไร้กังว ส ล วรรค์วันนี้ท่านอาจารย์อาจิวจิวเหตุใดจึงบังเอิญผ่านมาพอดีแถมยังช่วยข้าไว้อีกอ่ะจริงสิแล้วยังกระเรียนเซียนนั่น ทั้งหมด อีก นี้ท่านอาจารย์เป็นคนจัดการ ท่านอาจารย์จริงเหรอ เอ้ยหลิงเจ้านี่ซื่อจริงๆเป็นเขาต่างหากละไม่ใช่ข้าหรอก เห็นอย่างนั้นแต่ว่าจิตใจดี เขาเหรอ ๆแถมหน้าตาก็หล่ออีกต่างหาก เจ้ารู้หรือไม่ว่าตนผิดตรงไหน ฮะผิดอะไรอ่ะ เจ้าพบผู้บำเพ็ญเพียรระดับแปลงเทพขั้น 6กำลังลวนลามสิทธิหญิงคนหนึ่ง เจ้าพุ่งเข้าไปฆ่าเขา แล้วเจ้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าเขาไม่ได้ปกปิดระดับพลัง สัตว์เดรัจฉานที่ทำเรื่องต่ำช้าเช่นนั้น จะซื่อตรงถึงเพียงนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้นข้าใช้สัตว์ราวุธคว้างใส่เขาก็ไม่ถูกเหรอ แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายไม่มีศาสตราวุธ หากอีกฝ่ายเป็นเซียนผู้ยิ่งใหญ่ มีพลังสูงกว่าเจ้า เมื่อเจ้าทำให้เขาโกรธแล้วจะหนีรอดได้อย่างไร ก็เป็นไปได้ ยิ่งไปกว่านั้น ตัวเจ้าเองก็เป็นสิทธิหญิง หากสัตว์เดรัจฉานนั่นหันมาลวนลามเจ้าแทน แล้วเจ้าจะทำอย่างไร มีเหตุผล โลกแห่งยุคบรรพกาลคาดเดาสิ่งใดไม่ได้ เจ้าคิดว่ากำลังช่วยคน แท้จริงกำลังทำร้ายตนเอง เจ้าคิดว่าตนกำลังทำความดี แท้จริงแล้วกำลังพาตนเองไปตาย รักย่อมก่อให้เกิดแค้น ช่วยคนก็อาจเป็นการทำร้าย ผลีผลาม สุดท้ายย่อมจบอย่างอนาถ เช่นนั้นข้าผิดแล้ว หากอยากมีชีวิตรอด มีเพียงวิธีเดียว อยู่ให้ห่างจากเหตุและผลทั้งปวง ตั้งใจปกป้องตนเอง หากทุกคนต่างปกป้องตนเอง และไม่ทำร้ายผู้อื่น โลกนี้ก็จะงดงามไม่ใช่เหรอ เออ เช่นนั้น รู้คำตอบแล้วหรือยัง ข้ารู้แล้ว พูดเสียงดัง ๆ ให้ข้าฟัง เจ้าควรทำเช่นไร ฮะข้าโอ้ยแซงทำเป็นไม่เห็นไปตามสิทธิ์พี่ ใช่ไหม สิทธิ์น้อง เชิญ มั่นคง เส้นทางลูกผู้ชายมันต้องมีตายมีเจ็บ พวกเรากินดีกันถึงเพียงนี้เลยเหรอ มา ช้าก่อน ท่านอาจารย์ ควรดื่มชาสักถ้วยก่อนหรือไม่อะ ฮะ ฉลอง ต้นไม้แก่ผลิใบ และได้สมาชิกใหม่ ปากเจ้านี่พ้นแต่เรื่องไม่เข้าท่า ว่าแล้วยกสดชื่นใจ ต้องเอาใจหน่อย อืม สิทธิ์พี่ เชิญดื่มชาเจ้าค่ะอุ๊ยร้อน เฮ้ยอืมแบบนี้มันไม่ลบ7 องศาเนี่ย ทำไมดูเก้ๆกัง โอ้ไหวเปล่า ๆโอ้ ไหวไหมนั่นไงเยี่ยมเจ้าคงเดาไว้ตั้งนานแล้วใช่หรือไม่ ว่ายอดเขาเซนพิรุณจะไม่ชิงตัวคน โอ้ยหากจะให้สิทธิ์น้องอยู่ที่นี่ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องผ่านด่านนี้ สิทธิ์พี่ที่แท้ท่านคิดจะรับข้าไว้ตั้งแต่แรก แล้วเหตุใดต้องวางแผนมากมายเช่นนี้ สิทธิพี่ของเจ้านี่เรื่องอื่นไม่เรียน แต่เรื่องวางแผนและคำนวณ ในสำนักตู้เซียน หากเขาเป็นที่สองก็ไม่มีผู้ใดกล้าเป็นที่หนึ่ง ข้าจะบอกให้ จำไว้เพียงคำเดียว มั่นคง มั่นคง สิทธิ์พี่ ท่านช่างมั่นคงซะจริง นี่ช้างโซ่ เจ้าลองเปิดฝานั่นสิข้าทำไว้ให้เจ้าโดยเฉพาะเลยล่ะ คงไม่ได้แกล้งข้าหรอกนะ เปิดดิ ปุ๊บปั๊บรับโชค เป็นไงตัวเจ้าเองก็ลืมไปแล้วใช่ไหม วันนี้ขึ้น7 ค่ำเดือน 3 เป็นวันเกิดของเจ้า เป็นวันที่ข้าเก็บเจ้ามาไง สิทธิ์พี่ สุขสันต์วันเกิด หมื่นกันผ่านไปแค่ชั่วพริบตา จะต่อสู้แย่งชิงไปเพื่ออะไรฮะฟ้าดินเวิงวาง 33 ปีก่อน คนเราต้องมีสันติ กลับไปกับข้าเถิด จะได้อิ่มท้องทุกวันไง นี่ฟังที่ข้าผู้รู้เรื่องไหมเนี่ย แม่หลังจากนี้พวกเราจะเป็นเพื่อนกันแม่ เนี่ยเหรอจุดเกิดเหตุ ผู้บำเพ็ญมรรคควรมีเมตตาในใจ จะปล่อยให้คนตายต่อหน้าไม่ได้เด็ดขาดแม่โอ้โหไอเด็กน้อยคนนี้หนักเอาเรื่อง จะต้องช่วยเขาให้ได้ ดูเหมือนพื้นฐานร่างกายจะดีกว่าข้าด้วย เราแกะตามข้ามาแม่
ท่านอาจารย์ 30 ปีมานี้ ท่านลำบากแล้ว มาเข้าซีนดราม่าในตอนนี้ โอ้โห เจ้านี่ชวนขนลุกจริงๆเลย ท่านสวรรค์รับสิทธิ์อกตัญญูคนนี้ไปซะเถิด นี่ก็ทำมาแล้วไม่ใช่เหรอ จริงด้วย หลิงเอ๋อก็อยู่ต่อแล้ว วันนี้ยังเป็นวันเกิดของฉางโซ่อีก มา วันนี้ต้องดื่มน้ำแร่ลืมตัว อยู่ไหนนะ สุราไข่มุกอายุ100 ปีหมักไว้อย่างดีจะอ้าวเฮ้ย สักหยดก็ไม่มีนี่หยุดก่อน นี่คือสุราไข่มุก100 ปีที่ข้าเก็บรักษามาหลายปี มา มันให้ ท่านอา จ จาร ริง ย์ ๆแล้วเหรอ สุราแดงมันจะดีแต่ก็อย่าดื่มเลย ไปแล้ว กลับมานี่กลับมาข้าจะขับเจ้าออกจากสำนัก เจ้านี่มันไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย เดี๋ยวก็ดีขึ้น อาจารย์ไม่ต้องตี ท่านแม่ พี่ใหญ่ ข้ามาถึงบ้านใหม่แล้ว ยอดเขาเซียนพิรุณตำหนักหมิงเต๋อ เจ็บหน้าดูเลยเงียบเลยสิพี่ เป็นอย่างไรบ้าง ท่านอาจารย์กำลังโมโหอยู่ข้างใน นานเท่าไหร่แล้ว หยวนชิงแท้ทอง 80 ครั้งนี้ข้าลงโทษเจ้าที่ตัดสินใจโดยพละการทำให้ยอดเขาเซียนพิรุณเสียหน้า เจ้าเป็นสิทธิ์พี่ใหญ่ ยังไงก็ต้องเป็นแบบอย่างให้สิทธิ์น้อง สิทธิ์รู้ว่าผิดแล้วไขว่ซือผู้อาวุโสสำนักตู้เซียนเจ้าแห่งยอดเขาเซียนพิรุณแม้ข้าจะห่างจากระดับเซียนทองคำเพียงก้าวเดียว แต่ฉีหยวนนั่นนับเป็นตัวอะไรรอให้ข้ามีเวลาจัดการ ก็ทำให้เขาสลายเป็นเท่าธุลีได้ ท่านอาจารย์ แต่หลังจากเกิดเรื่องครั้งนี้ ก็ใช่ว่าจะไม่ได้สิ่งใดเลย เจ้าลองว่ามาสิ ตั้งแต่ต้นจนจบ เจ้าสำนักไม่เคยปรากฏตัวล้วนให้อาจารย์อาจิวๆออกหน้าแทน จากเรื่องนี้พออนุมานได้ว่า ท่านเจ้าสำนักยังคงปิดด่านบำเพ็ญเพียรว่างฉิงตรงต่อเวลามาโดยตลอด ไม่เคยเลื่อนเวลาออกจากด่านหรือว่ากำลังพบปัญหาบางอย่างสิทธิ์คิดว่าในยามผิดปกติย่อมมีโอกาสพิเศษ ทั่วทั้งยอดเขาเซียนพิรุณผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากข้ามีเพียงเจ้าคนเดียว งานประลองฝึกฝนในอีก3 ปีคือเวลาที่เจ้าจะเป็นตัวแทนของยอดเขาเซียนพิรุณเพื่อสร้างชื่อ มีเพียงสิทธิ์ที่มีความสามารถจึงมีคุณสมบัติอยู่บนยอดเขาเซียนพิรุณต่อส่วนสิทธิ์ที่ไม่ได้เรื่องเหล่านั้นต่อให้อยู่บนยอดเขาเซียนพิรุณก็เป็นเพียงซากศพเดินได้ เจ้าเป็นสิทธิ์พี่ใหญ่พิจารณาจัดการเองเถอะ หลุนหมันเป็นตัวการสำคัญ สิทธิพี่ใหญ่คงเชือดไก่ให้ลิงดูเขาจึง คนผู้นี้หมดสภาพแล้ว หามลงจากเขาไปเถิด รีบหามเข้าไปแล้วเข้า มั่นคง เสี่ยวเทียนอยู่ไหม ข้าอยู่ เปิดหน้าจอ ชาติก่อนเข้าสำนักตู้เสียนแรกเข้าสู่โลกบรรพการท่าเรือจุติอดีตชาติและชาตินี้ของหลี่ฉางโซ่ 33 ปีก่อน เฮ้ย ข้ายังมีคำเตือนสุดท้าย คำเตือนเหรอ เจ้าจะไปยังช่วงก่อนมหาเคราะห์จุติเป็นผู้บำเพ็ญเซียนหลี่ฉางโซ่ผ่านเหตุและผลนับหนึ่ง เฮ้ย มหาเคราะห์ในการ์ตูนยังเขียนไม่ถึงตรงนี้เลย โลกวันพการ
จะเกิดมหาเคราะห์ใต้ล่าเมื่อถึงเวลานั้นฟ้าดินจะพินาศซากศพกองเป็นภูเขา เลือดไหลนอง โลกมนุษย์จะกลายเป็นนรก มหาเคราะห์ใต้ล่านี้หลีชางโซ่เจ้าชอบหรือไม่ เมื่อนาฬิกาสุริยันหมุนครบรอบ มหาเคราะห์ใต้ล่าจะเริ่มต้น เหตุและผลทั้งหมดในโลก สุดท้ายล้วนนำไปสู่มหาเคราะห์ใต้ล่า จงจำไว้ จงจำไว้ แล้วถ้าสิ่งนี้พังขึ้นมาเล่าเฮ้ยล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนิดเดียวเอง ถึงเวลาแล้ว เจ้ากำลังจะกลายเป็นหลี่ฉางโซ่ ขอรับขอรับแล้วข้าต้องทำอย่างไรจึงจะมีชีวิตรอด ทุกการตัดสินใจของเจ้าจะก่อให้เกิดเหตุและผลหนึ่งอย่าง เหตุและผลแต่ละอย่างจะนำพาเจ้าไปสู่ จุดจบที่ตัดสินความเป็นความตาย ขออภัยขอขัดจังหวะหน่อยนะชาติที่แล้วข้าป่วยหนักมาตลอดเลย แล้วชาตินี้เล่าข้าต้องทำยังไงถึงจะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย มีชีวิตรอด วิถีสวรรค์สำแดง 49 หนึ่งในนั้นหลุดพ้น เจ้าต้องค้นหาสถานที่ที่ปกครองสรรพชีวิต แล้วนั่นคือสิ่งใด สวรรค์ สวรรค์ตลอด 30 ปีนี้ข้าไม่เคยหย่อนยานในการฝึกวิชาแม้แต่ชั่วขณะหลอมยา หลอมอาวุธ และอาศัยความรู้สมัยใหม่ สร้างสิ่งของมากมายที่เหนือจินตนาการของยุคสมัยนี้ พอจะมีความมั่นใจรับมืออยู่บ้าง วิถีสวรรค์วิถีสวรรค์นับตั้งแต่นั้นข้าก็เป็นหลี่ฉางโซ่มา 30 ปีแล้ว วิถีสวรรค์ไม่ข้องเกี่ยวกับเหตุ ต และ ลอด ผล หลายปีมานี้ข้าไม่เคยข้องเกี่ยวกับเหตุและผลใด เก็บตัวไม่พลีพรามตั้งใจพัฒนาตนเอง ก็เพื่อสะสมไพ่ตายให้มากพอ และขึ้นสวรรค์ก่อนมหาเคราะห์ใต้ล่า วิถีสวรรค์เก็บตัวไม่ผลีผลาม เจ้าบอกว่าเหตุและผลทั้งหมดจะนำไปสู่มหาเคราะห์ ไม่ข้องเกี่ยวกับเหตุและผล หลังมหาเคราะห์ทุกสิ่งจะอยู่ภายใต้การปกครองของ ห ส ญิง วร สาร ว ค์ หนึ่งคน ภูเขาซากศพโลกบรรพการ เสี่ยวเทียน ข้าอยู่ เปิดตารางแผนการ ตารางแผนการหนึ่งรับสิทธิ์น้องหญิง เปิดบทใหม่ สิทธิ์น้องหลิงหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้เซลล์สมองข้าสูญเปล่า 1. ลานลิงเข้าสำนัก 2. ตามหาเถาวัลย์เสียดฟ้าเพื่อขึ้นสวรรค์ โอกาส อยู่ในงานประลองฝึกฝน อีก 3 ปีข้างหน้า